ณร้านเพชรช็อปแห่งหนึ่งเธอหมาตัวนี้น่ารักจังเขาอยากได้หมาตัวนี้ตัวเอง ได้สิ ถ้าตัวเองอยากได้เดี๋ยวเขาซื้อให้ เท่าไหร่ครับ 3,000จ้ะพ่อหนุ่ม นี่ครับ นี่ครับ วันนี้เป็นวันที่คนตัวใหญ่2 คนนะผมไปเลี้ยงแล้วครับ ตัวเองเราจะตั้งชื่อหมาว่าอะไรดีอะ เราจะชื่ออะไรเนาะ อ๋อ โชจังไหมน่ารักดี ผมชื่อชาจังเหรอ ชื่อน่ารักดีนะเขาเห็นด้วยแล้วโชจางอะเห็นด้วยไหมครับ ผมชื่อชาจังเย่ หลังจากนั้นทั้งสองก็ให้ความรักและมอบความเอ็นดูให้กับโชจังตลอดมา ผมรักพ่อกับแม่ครับ จนกระทั่งโชจังได้โตขึ้นเรื่อยๆหน้าตาก็น่าเกลียดมากขึ้น พร้อมกับทั้งสองคนนี้ก็มีภาระเพิ่มขึ้น จึงใส่ใจโชจังน้อยลง หลังจากที่ทั้งสองทำงานเสร็จ เฮ้ยตัวเองดูบ้านดิ อุตตะทำไมบ้านเละอย่างเงี้ย ผมทำได้เวลา เธอเดี๋ยวนี้งานเราก็มากขึ้น เราจะจัดการกับงานแล้วก็หมายงไงดีอะ เราคิดว่าเราจะจัดการได้ไหมล่ะตัวเอง เราว่าเรามีงานเยอะอะหมาก็ดูแลมันไม่ค่อยได้ด้วยทำไงดีอะ ทำไงดีอะแล้วเธอคิดว่าไง เทมันดีกว่าเนาะ เกิดอะไรขึ้นนะครับพ่อแม่จะทิ้งโชจังเหรอ ไม่เอาอย่าทิ้งผมไป ผมไม่ไป หลังจากนั้นทั้งสองก็ขับรถไปยังพุทธมณฑลสาย 4ถึงแล้วนะเตง งั้นเราปล่อยไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ บายโชจังขอให้โชคดีนะพวกเราทั้งสองรักเจ้านะจ๊ะ ไม่เอาโชจังไม่ยอมอย่าทิ้งโชจัง ทั้งสองก็ขับรถหนีไป โชจังเสียใจแต่อีกมุมนึงโชจังคิดว่า เดี๋ยวพ่อแม่ก็คงมารับโชจังกลับบ้านแล้วนู่น มียามอยู่คนหนึ่งเห็นโชจัง เฮ้ยหมาตัวนี้มาจากไหน มีคนมาเทมันแน่ๆเลย เอาไปไว้ที่เกาะหมาดีกว่า ไม่เอาอย่าจับโชจังไป ณเกาะหมา อ้าว มีหมามาเพิ่มอีกแล้วเหรอเนี่ย ครับป้า แล้วป้าจะทำยังไงกับหมาพวกนี้ล่ะ นับวันหมามันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ป้าจะไหวเหรอ ป้าก็คงต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ เพราะป้าเป็นคนอาสาทำเอง 1 อาทิตย์ผ่านไปมีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งมาสัมภาษณ์ป้าลื่นเรื่องน้องหมาจรจัด สวัสดีค่ะป้าลื่น เรา3 คนมาจากโรงเรียนเพื่อนพัฒนาค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ป้าลื่นเรื่องน้องหมานะคะ เชิญนั่งเชิญนั่ง ว่าแต่พวกหนูจะมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ทำไมล่ะ พอดีว่าโรงเรียนของเราทำโครงงาน PVL เรื่องน้องหมาจรจัดอยู่ค่ะ เริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ หลังจากนั้นทั้ง3 คนก็สัมภาษณ์จนได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว ขอบคุณนะคะป้าลื่นที่ให้ข้อมูลเราขอเดินสำรวจได้ไหมคะ จ้าเอาเลย แต่ว่าระวังหมากัดนะ หลังจากที่เด็กทั้ง3เดินดูเสร็จแล้วก็เห็นหมาอยู่ตัวหนึ่ง หมาตัวนี้น่าเอ็นดูจัง มันมาจากไหนเหรอคะป้าลื่น อ้ออาทิตย์ก่อนเพิ่งมีคนมาปล่อยไว้ที่สวนพุทธ หนูอยากได้กันเหรอ ใช่ค่ะป้าลื่น หมาตัวนี้มันน่ารักมาก เราเอามันไปเลี้ยงได้ไหมคะ ได้สิ แต่ป้าจะสอนนะว่า ถ้าเราอยากเลี้ยงหมาจริงๆ เราต้องตรวจให้ดีก่อนว่าใจของหนูอะอยากเลี้ยงมันจริงหรือเปล่า มีเวลาให้มันไหม เพราะหมาพวกนี้เขาซื่อสัตย์รักใครรักจริงนะ วันนี้จะมีเด็กกลุ่มนึงเอาผมไปเลี้ยงเหรอฮะเขาจะรักผมเท่าพ่อกับแม่ไหมอ่ะผมอยากรู้มากเลย ใครก็ได้ตอบผมที หลังจากที่เด็กทั้ง3ไปประชุมกันเสร็จแล้ว จึงมาตอบป้าว่า เราอาจจะเลี้ยงไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเราต้องเรียนก่อน อาจจะมีเวลาไม่ค่อยเยอะ ใช่ ถ้าอยากเลี้ยงจริง เราจะต้องมีวุฒิภาวะของเราให้เหมาะสมซะก่อน ดีแล้วจ้ะที่คิดได้ หนูคิดว่ามันก็คงจะเจอเจ้าของมันที่แท้จริงของมันเนาะ มันต้องเจอแน่ๆหนูเชื่อ จริงๆ เราไม่ต้องเสียใจหรอก โตอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้เลี้ยงแล้ว แค่ต้องเรียนจบก่อนเท่านั้นเอง ใช่ เพราะเรายังเด็ก ความรับผิดชอบยังมีน้อยเกินไป ข้อคิดจากเรื่อง Stray Puppy นะคะ การที่เราจะเลี้ยงสุนัขสักตัว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับบางคนเลยนะคะ เพราะบางคนมีวุฒิภาวะที่เหมาะสมแล้วที่จะดูแลมันอย่างใกล้ชิด แต่บางคนอาจจะยังมีไม่พอ ดังนั้น การที่จะเลี้ยงหมาเราควรที่จะคิดให้ดีก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะมาเสียใจทีหลัง บ๊ายบายครับ เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก อุด้งใบวิยาโซ